ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีนะฮะกำลังจะขึ้นรถไฟธนบุรีหลังสวนขบวนที่255นะครับซึ่งเป็นขบวนที่ผมนั่งมาทำงานประจำแต่ว่าธรรมดาแล้วก็ผมก็จะนั่งทำงานที่หลังสวนมาชุมพรแต่รอบนี้นั่งยาวเลยฮะเป็นขบวนรถไฟที่ธนบุรีหลังสวนนะฮะเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันโอเคนะฮะดูบรรยากาศกันก็แล้วกันตอนนี้กินข้าวต้มเลยครับข้าวต้มของใครต่อไปครับ
ที่เราประสบที่สถานีบริการโดยของสำหรับของท่าที่เราจะมาโดยของผู้ถูกต้องไหมครับต่อรถไฟทางมาที่สถานีเป็นต่อรถประกาศรถ255ต้นทางสถานีบริการทางท่ากับตัวทางสถานีบริการกับรถประกาศของที่255บทนำเสียงของสำหรับของท่าที่ตัวบทของรถและทางที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้เป็นการฟังเพราะว่าเป็นเลยถูกไฟฟ้าออกเราเป็นตัวนักตัวแต่ดิบขับรถธรรมดาเอาไว้254กับสถานีบริการไปถึงของก็คือสถานที่สถานีเวอร์ไซใต้เวอร์ไซเหนือชัดอัพเป็นสถานีแบบตามครับ30 ไหม
Thank you.